Element ก็คือแก๊งเด็กตลก5คนมารวมตัวกันนะฮะครอบครัวหนึ่งเป็นแบบพี่น้องอ่ะความที่คนหนึ่งเติมเต็มอีกคนหนึ่งอ่ะธาตุทั้ง5ที่มารวมกันก็เหมือนพวกเรา5คนที่มารวมกันเป็นทีมที่ชื่อ Element ครับผมเท่านั้นเลยครับมองเป็นอย่างอื่นไม่ออกเลยทั้ง5คนมันไม่มีอะไรที่สมประกอบเลยพี่คนหนึ่งก็ขาดคนหนึ่งก็เกินแต่พอ5คนมันได้มารวมตัวกันเอาตัวเอง 100% มาใส่กัน5คนมันก็กลายเป็น 500% นิสัยมันต่างกันนะฮะแต่แบบมันมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าทำให้เราเข้ากันได้มันบอกไม่ถูกเหมือนกันคือทุกคนมีเอกลักษณ์ที่แบบตามท่าจริงๆพี่โบนาก็จะเป็นเหล็กนะครับก็จะมีความแบบแข็งเป็นคนมีเหตุผลสามารถรับฟังได้สอนเราได้พี่โบนัสเขาจะเป็นคนพูดจริงๆเป็นคนพูดไม่ค่อยเยอะแต่ถ้าเวลามาแล้วก็โอ้โหมาเป็นแบบเป็นรถไฟเป็นขบวนยาวเลยสาดลงมาเลยอะไรเงี้ยคนแบบอายุเยอะอ่ะเป็นผู้ใหญ่หน่อยผมก็ต้องใช้ไฟที่แรงพอที่จะออกเหล็กได้เขาชอบบอกว่าเหล็กเขาเปลี่ยนสภาพได้ยากเหล็กยังไงก็ยากภาระนี้คือเขาเป็นคนที่คิดแล้วแบบเขาจะต้องทำเลยเขาจะต้องได้เลยอะไรเงี้ยสายลุยเลยครับผมแบบแอดเวนเจอร์ประจนภัยคนนี้ทอร่ามันก็ค่อนข้างเป็นคนใจร้อนหรือเป็นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเป็นไงเป็นคนหัวดื้อสกิลนี้ ธนาทิพย์เขาจะเป็นมีความเป็นผู้ใหญ่หน่อยดูแบบสุขุมน้ำนิ่งไหลลึกเฮ้ยทุกคนอยู่ใจเย็นโอ้ผมไม่รู้มีความเป็นตัวเองสูงเหมือนน้ำที่แบบอยากไปเข้าไปอยู่ในแก้วก็เป็นแก้วอยากเทอยู่บนพื้นก็เทแล้วแต่อารมณ์เขาส่วนของกาดนี่ก็จะเป็นลมเลยเดี๋ยวก็เป็นพายุบ้างเดี๋ยวก็เป็นลมเย็นๆสบายๆเดี๋ยวก็เป็นแบบลมที่แบบพัดฝุ่นมาใส่หน้าใส่จมูกพวกเราอะไรเงี้ยครับผมขี้แกล้งอะขี้แกล้งพูดไปเรื่อยฮะพูดอะไรเกินเลยกว่าความจริงไปสัก1 หรือ 2 สเต็ปหรือมากกว่านั้นในบางเรื่องนะครับเดี๋ยวไปรอดูนะทุกคนพวกเด็กน้อยเขาโชว์ไปแล้วเมื่อเช้าใครนะ2 คนอ่ะจำไม่ได้แล้วพวกเด็กน้อยน่ะให้พวกเด็กพวกนั้นอ่ะรอดูผมอันต่อไปดูไม่รู้สึกว่าน่ารำคาญรู้สึกว่ามันเป็นตัวเขาดีครับมันก็ไม่มีเขาในวงผมว่าวงน่าจะเงียบกว่านี้ครับขอบคุณครับตัวของบัสก็จะเป็นแบบว่าดินคือเขามีแพชชั่นที่หนักแน่นจริงๆเพราะเขามาที่หลังเขาอาจจะยังไม่มีความมั่นใจมากเท่าไหร่ขี้อายขี้เขินแบบโดนแกล้งอ่ะชอบโดนแกล้งแล้วก็แบบยิ้มแบบไม่ตอบโต้อ่ะผมไม่ได้ยอมแต่ผมแค่รักเพื่อนเป็นแบบคนขี้เขินแบบไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่แต่จริงๆกล้าแล้วแต่จังหวะบางจังหวะเอาคิดทันเขาก็สู้อย่าให้ผมสวนเข้าใจปะเวลาที่อยู่ด้วยกันก็จะรู้สึกมีหลายช่วงอารมณ์มากเหนื่อยอ่ะ เวลาอยู่ด้วยกันมันจะแบบวุ่นวายมากสนุกกันทะเลาะกันเถียงกันทะเลาะส่วนมากจะเป็นทะเลาะเรื่องงานนี่แหละครับElementคือจะเป็นวงที่ทะเลาะกันบ่อยครั้งเรื่องการเต้นผมว่าผมใจร้อนสมมติว่าเอ้ยท่านี้ไม่ได้เราต้องแก้แต่บางทีแบบเขาโหวตกันว่าเอ้ยท่านี้ไม่ไหวเขาแบบขอแบบเปลี่ยนท่าได้ไหมหรือแบบถอดท่านั้นออกผมก็จะแบบไม่ได้แรกๆเราไม่ค่อยฟังกันคุณต้องทำไม่ได้ก่อนจนถึงวินาทีสุดท้ายคุณทำไม่ได้แล้วคุณค่อยเปลี่ยนเคยต่อยกันไหมไม่เคยครับเละเลยอ่ะก็มาดิครับน้องๆผมพูดแม่โอ้พูดแม่โอ้อะไม่มีใครทำกับผมเลยผมพูดแม่โอ้อะพี่โบอยู่ขวาเมื่อกี้ไม่มีใครทำกับคุณไม่มีใครทำกับผมเลยโอ้พูดไม่เห็นได้ไงอ่ะมึงใส่แว่นดำมึงบอกไม่เห็นอ่ะโอ้
love at first sight ก่อนมีนาวเอาร้องได้เพลงทำไมวะมาในการมันคือเอาการมันคือ monster มันคือ story สกินวอลอะไรกันฮันเตอร์จริงๆตอนที่ฝึกกับ Element ก็มีเสียน้ำตาผมไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าเขาเสียน้ำตาให้กับเหตุการณ์นี้มาถึงการนะเรื่องนี้นี่ผมเล่าได้บ้างไหมพี่พลอันนี้ออกไปพี่พลแบบเลือกที่จะแบบไม่ได้เดินไปพร้อมเราต่อยอมรับตรงๆเลยผมก็ไม่เข้าใจเขาหรอกครับผมเป็นคนที่แบบเหมือนจะเข้าใจคนอื่นนะแต่จริงๆไม่ครับผมก็ถามว่าทำไมอ่ะคือแบบอีกแค่นิดเดียวเราก็จะได้แบบทำในสิ่งที่เราแบบอยากทำกันมานานแล้วพอคิดว่าซ้อมหลังจากเนี้ยจะไม่ได้เจอเขามาซ้อมด้วยแล้วก็โหวงนะช่วงนั้นโหวงทุกคนก็โหวงทุกคนก็เศร้ามันก็ต้องยอมรับอะครับคือถ้าเกิดเราไม่ยอมรับไม่ได้แปลว่าเราแบบไม่มีความแบบมืออาชีพอะครับมุ่งตรงว่ากดดันมากครับเพราะว่าพี่พลคนรักเขาเยอะมากผมเองก็หลายๆคนก็ไม่รู้ว่ามายังไงผมต้องแข่งเข้ามาครับเขาก็ให้ผมส่งคลิปเต้นคลิปร้องทุกวันเลยช่วงนั้นผมก็โหไม่กินข้าวเลยฮะเต้นส่งอย่างเดียวเลยกลัวไม่ได้จัดเลยแรกๆยังไม่ค่อยได้คุยครับเพราะว่ายังไม่ได้สนิทมากคือทุกคนยังไม่ค่อยคุ้นชินกับผมเท่าไหร่จะเป็นการโดนคอมเมนต์ซะส่วนใหญ่ว่าผมสามารถเต้นได้หรือเปล่าหนักหน่วงอยู่นะช่วงนั้นแต่หลังๆนี่มีอะไรเพื่อนจะปลอบเราทุกอย่างอีกดีครับยาทิกิตะกะทาโวเวโอยาทิกิตะกะทาโวเวโอ Nobody stop my way ผมมีภาพในหัวมาตลอดว่าวันเดบิวต์มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเราไม่ตื่นเต้นหรอกเราคุมเองได้แต่พอมาถึงวันจริงอ่ะโอ้ยบรรยากาศวันนั้นคือตื่นเต้นมากอยู่หลังเวทีแล้วแบบนั่งสงบสติอารมณ์ตัวเองทำเหมือนตัวเองไม่ตื่นเต้นแต่ในใจนี่คือแบบกระโดดเต้นมากเกือบร้องไห้นะเกือบร้องไห้แบบคอจะมาผมก็แบบอึบไว้มีหลายๆอย่างรันเข้ามาในหัวเรามากๆย้อนกลับไปตั้งแต่ซูเปอร์บอยอะไรอย่างเงี้ยแบบทุกภาพที่เราเคยผิดหวังมาที่เราแบบไม่ได้เข้ารอบแล้วมันก็บวกกับความรู้สึกดีมากๆด้วยอย่างเงี้ยมันตีกันอยู่ในหัวเลยไม่คิดจะได้เห็นป้ายไฟตัวเองในวันนี้ผมไม่เคยมีป้ายไฟเลยไม่เคยมีอะไรอย่างนี้เลยไม่อยากจะเชื่อว่าเรามาถึงจุดนี้ได้นะครับมันเหมือนกับถึงจุดที่เราคาดไว้ในระดับหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าเป้าหมายเราก็เพิ่มขึ้นไปอีกขอเสียงกรี๊ดกับ Element ดังๆเลยขอบคุณหนุ่มๆ Element ครับขอบคุณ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 นะครับเดี๋ยวเราให้หนุ่มๆพักด้านหลังก่อนนะครับเคยคุยกับการเหมือนกันว่ารู้สึกยังไงหลังจากได้เดบิวต์แล้วอะไรเงี้ยน้องกาดก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างจากเดิมเลยพี่ยังรู้สึกว่าตอนนี้เรายังประกวดซูเปอร์บอยไปเดินสายแล้วก็ยังรู้สึกเหมือนแบบเป็นผู้เข้าแข่งขันอยู่อะไรเงี้ยรู้สึกอย่างนั้นนะเพราะผมยังต้องสู้ต่อผมยังรู้สึกว่าถ้าเราอยากแบบเก่งขึ้นเรื่อยๆเราอยากเก่งจนแบบให้คนมองว่าเราเก่งจริงๆแบบที่ไม่ใช่แบบแค่มาชมกันเฉยๆไม่รู้สึกเปลี่ยนแปลงอะไรแต่ผมรู้สึกว่านี่คือก้าวแรกจริงๆของจริงๆและที่เราจะทำยังไงให้วงเนี้ยประสบความสำเร็จมันเหมือนแค่การเริ่มต้นครับมันแค่ 1% ของหลักหมื่นหลักล้านเองสำหรับผมAction วันนี้เป็นการถ่าย MV ซิงเกิลแรกของ5 หนุ่ม Element นะครับซึ่งอยากจะฝากทุกคนไว้ด้วยนะเพราะว่าเด็กๆทุกคนตั้งใจกันมาก2 ปีที่ผ่านมาที่มีการฝึกฝนแล้วก็มีความเขาเรียกว่ามีอินสปิเรชันแล้วก็มีแพชชั่นเนี่ยวันนี้ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่เขาได้แสดงความสามารถสิ่งเหล่านั้นที่เขาต้องการแล้วนะฮะต่อไปคือของจริงที่ไม่ใช่บอกจะเป็นการถ่ายแบบลองเทคตั้งแต่แรกจนจบเพลงโดยที่ไม่มีหยุดพัก3 ชีวิตผมบอกเลยว่าโฟกัสชีวิตแรกเยอะๆนะฮะเพราะว่าอีก2 กับ 3นี่คือจะเป็นร่างเปล่าแหละวิญญาณออกไปนู่นละ7-11ข้างหน้าละก็นะยาวๆนี่3 รอบสู้ตายครับนี่ก็เป็นเบรกแดนซ์สุดท้ายแล้วเต็มที่
เต้นเต็ม3 รอบนะครับ แดนเซอร์ ก็จะเป็นแดนเพอร์ฟอร์แมนซ์ด้วยนะครับผม ไปไหนหมด รอติดตามได้เลยครับ อ๋อโอเค นี่ก็คือความตั้งใจจาก Star Hunter Entertainment ที่อยากจะสร้างผลงานดีๆ บอยแบนด์ดีๆ เพื่อประดับวงการสำหรับบอยแบนด์ในเอเชียแล้วก็ในโลก อยากให้ทุกคนคิดถึงกับเด็กๆ Element ทั้ง 5 คนด้วยจาก Star Hunter Entertainment นะครับ ขอบคุณครับ ก็อยากจะบอกตัวเองในอนาคตว่า ไม่ว่าอนาคตจะแบบโหดร้ายแค่ไหนหรือแบบเราต้องเจอเรื่องอะไรเจออุปสรรคอะไรอีกมากมายห้ามท้อเด็ดขาด ไม่ว่าตอนนั้นตอนที่ยืนดูผมอยู่ตอนเนี้ยจะเป็นยังไงก็คือ อยากให้คิดว่าแบบเราตัดสินใจถูกแล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นความแบบผิดพลาดหรือว่าความล้มเหลว หรือว่าการที่ประสบความสำเร็จมันก็คือบทเรียนที่ทำให้เราเป็นเรา ถึงตอนนั้นมีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบตรงนั้นดีแล้ว ไม่ต้องพยายามเป็นอะไรหรอกหรือว่าจากจุดนั้นจะไปต่อในทางไหนก็แล้วแต่เลย ไม่มีใครแบบมาแบบห้ามเราได้หรอก อยากบอกว่า อย่าลืมความสุขความสนุกของตัวเองในวัยอายุ 24 ตอนนี้นะเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวในอนาคตเราอาจจะไม่ใช่แบบนี้แล้วก็ได้เราอาจจะกลายเป็นคนเครียดหรือแบบเป็นลืมตัวไปแล้วกลายเป็นคนมั่นมากไปแล้ว ก็อยากให้แบบจำวันนี้ที่เรายังสนุกกับการทำงานทุกอย่างมี energy enjoy กับทุกคนได้ครับผมอยากจะบอกว่าดีแล้วได้ทำแบบนี้เพราะว่าถ้าไม่มีตอนนี้เราคงไม่มีโอกาสแล้วฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วอะถ้ามึงท้อแต่ตอนเนี้ยไม่รู้ว่าอนาคตชีวิตจะเป็นยังไงอย่างน้อยมึงก็ไม่เสียดายทีหลังขอบคุณตัวเองแล้วก็ขอบคุณเมมเบอร์ทุกคนขอบคุณทีมเบื้องหลังขอบคุณที่เหนื่อยมาด้วยกันจนถึงวันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยอยากขอบคุณนะครับอยากขอบคุณทุกคนที่แบบยังไม่ปล่อยมือจากกันอ่ะเรายังแบบเดินทางสู้ฝ่าฟันกันมากินนอนด้วยกันผ่านเรื่องทั้งดีไม่ดีโดนว่าได้รับคำชมหลายๆอย่างทั้งแง่บวกแง่ลบคือเราผ่านด้วยกันมาหมดขอบคุณที่ทุกคนยังแบบยังไม่ลืมฝันในวันแรกที่เราแบบเจอกันอะจะบอกเพื่อนๆว่าแบบก็ขอบคุณที่พยายามกันมาแล้วผมรู้สึกว่าเราจะไปได้ไกลถ้าเราแบบยังพยายามแล้วก็อดทนกับสิ่งที่เราทำอยู่เอาเป็นว่าหนึ่งในคนที่เลือกผมเข้ามาก็เป็นทั้ง4คนทั้งหมดด้วยขอบคุณที่ให้โอกาสผมนะตามฝันตัวเองต่อถ้าไม่มีเพื่อนๆทุกคนผมก็คงไม่มาถึงจุดนี้ขอบคุณแฟนๆที่ติดตามมาตั้งแต่ซูเปอร์บอยนะครับทุกคนคือเหมือนเป็นแรงผลักดันเป็นกำลังใจให้พวกผมไม่ว่าตอนนี้คุณยังอยู่ซัพพอร์ตเราหรือจะไม่อยู่แล้วก็ทั้งแฟนคลับที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆที่ตัดสินใจเข้ามาสนับสนุนเข้ามาซัพพอร์ตไม่ว่าจะแค่มาดูแค่ผ่านมาเห็นอะไรเงี้ยก็ฝากสนับสนุน Element ด้วยนะครับนี่ยังไม่ใช่จุดจบของเรานี่เพิ่งจุดเริ่มต้นเส้นชัยของเรายังมีอีกเราต้องไปให้ถึงครับผม